สวัสดีครับเพื่อนๆนะสำหรับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลไทยลีกคู่ระหว่างแบงคอกยูไนเต็ดการท่าเรือ FC นะเป็นการเจอกันระหว่างอันดับ2กับอันดับ3นะครับคู่นี้คะแนนห่างกันต้อง3แต้มนะครับแบงคอกนำอยู่3แต้มนะวันนี้แบงคอกได้เปรียบนะเล่นในบ้านตัวเองนะท่าเรือต้องมาเยือนนะครับในฤดูกาลนี้นะครับแมตช์แรกนะที่บ้านท่าเรือแบงคอกก็ไปเยือนนะก็บุกเอาชนะท่าเรือมานะครับ3-0นะครับทั้ง2ทีมเล่นในระบบเดียวกันนะครับ4-2-3-1นะตัวผู้เล่นเองก็คุ้นเคยกันดีนะครับสภาพตัวผู้เล่นนะแบงคอกน่าจะได้เปรียบเนื่องจากว่าไม่ได้แข่งบอลถ้วยนะครับท่าเรือเองเพิ่งแข่งบอลถ้วยมาชนะตราดมา 3-2นะวันนั้นสภาพสนามก็น่าจะส่งผลกับการท่าเรือพอสมควรนะครับและที่สำคัญที่สุดนะการจัดตัวผู้เล่นของท่าเรือวันนี้ผมมองว่าตัวกุนซือเองนะน่าจะจัดทัพเพื่อนะประคองนักเตะสู่บอลถ้วยด้วยนะในวันที่1นะวันที่1สิงหานี้นะบอลถ้วยซึ่งการท่าเรือพบกับบุรีรัมย์นะครับถือว่าเป็นการเจอกันของ2ทีมใหญ่นะผมว่าท่าเรือน่าจะพุ่งเป้าไปที่บอลถ้วยมากกว่านะแล้วมันจะส่งผลกระทบยังไงกับเกมนี้นะครับผมว่าวันนี้แบงคอกเล่นในบ้านน่าจะเปิดเกมลุกใส่ท่าเรือเต็มที่เลยนะครับแล้วรูปเกมวันนี้น่าจะออกมาสนุกนะแต่ที่เด็ดที่ขาดวันนี้นะต้องยกให้แบงคอกนะเพราะว่าเล่นในบ้านด้วยได้เปรียบทั้งด้านกองเชียร์นะแล้วก็นะสภาพตัวนักเตะนะครับนะซึ่งการจัดตัวผู้เล่นของท่าเรือผมว่าส่งผลกับแมตช์วันนี้แน่นอนนะครับนะแล้วเกมลุกของทั้ง2ทีมนะคงผัดกันลุกผัดกันรับนะครับแต่ประสิทธิภาพของตัวนักเตะเองวันนี้น่าจะออกทางฝั่งแบงคอกนะครับฟันธงนะสำหรับในความคิดของตัวผมเองนะผมมองว่าวันนี้แบงคอกนะน่าจะเปิดบ้านเอาชนะท่าเรือนะครับน่าจะยิงกันเยอะนะครับคนนี้น่าจะสนุกนะน่าจะสกอร์น่าจะอยู่ที่ประมาณ3-1นะครับเพราะว่าตัวเมืองทองเองทีมของเมืองทองเองเมื่อวานนี้ก็ไปชนะราชนาวีมานะราชนาวีก็ทำแต้มนะไล่จี้เมืองทองไล่จี้ท่าเรือมาเรื่อยๆนะครับถ้าแบงคอกอยากจะรักษานะอันดับ2เพื่อไปเล่นในบอลถ้วยนะ AFC นะก็ต้องนะทำแต้มนะเก็บ3แต้มนี้ไว้ให้ได้นะครับส่วนตัวท่าเรือเองผมมองว่าน่าจะลุ้นบอลถ้วยกับบุรีรัมย์นะเพราะว่าเล่นในบ้านด้วยนะครับยังไงก็ฝากชมฝากเชียร์นะสำหรับคู่นี้ผมว่าน่าจะสนุกนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะขอบคุณที่ติดตามนะขอบคุณที่นะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะขอให้ทุกๆคนโชคดีนะครับขอบคุณครับยกไป